กราบสวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมากินข้อหมูย่างพี่น้องเบิ่งข้อหมูย่างอันนี้เป็นตำบักหุ่งพี่น้องเบิ่งตำบักหุ่งตำกุ้งกับตำปลาหมึกพี่น้องมีผักกะหล่ำกินน้ำส่วนอันนี้เป็นผัดไทยพี่น้องกินแทนข้าวบ่มีข้าวกินกันเลยพี่น้องบ่ว่าร้านใหญ่ห้างอันข้างๆก็เป็นเตาไฟดิพี่น้องหนาวแล้วหน้าหนาวเตาไฟพอเห็นไปไทยในบ้านมันไม่หม่องไทยมันหนาวดังไฟฟิงอยู่ข้างๆพี่น้องขอบคุณพี่น้องบักฮูมาจะสอมเตกิล่าพี่น้องขอบคุณข้อมือย่างกินน้ำจิ้มพี่น้องอยากครับหมกใหญ่พี่น้องลืมหั่นไหมตอนลวกค่อยคิดพอว่าลืมหั่นเริ่มหุงข้าวหุงจะข้าวเจ้าอ่ะเริ่มหุงข้าวเหนียวแซ่บปะครับเพิ่มน้ำหนักก่อนไปนครพนมพี่น้องมื้อนี้ตำบ่เผ็ดตำบ่ดียันมันแสบท้องแล้วมันดึกแล้วกุ้งลายยางแห้งพี่น้องมึง
อากาศกับเปลี่ยนแปลงดูพี่น้องต้มนี่เป็นไข่แล้วล่ะน้ำตองนี่หนาวเห็นพ่อใบฮ้อนหอบกลับให้พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแบบไลฟ์สไตล์ด้วยนะจ้า